รถมายังไม่ถึงร้านเลยพี่ลูกค้าจองทำสัญญาผ่านเรียบร้อยอาชีพแม่ค้าขายส้มตำแม่งก็ออกได้เป็นผู้หญิงอีกด้วยนะคะแถมได้หมวกกันน็อกฟรีอีก1 ใบอ๋อจะไปรับได้นะคะยังรับได้อยู่ได้หมวกกันน็อกฟรี1 ใบพรบภาษีต่อให้โอนให้น้ำมันเซอร์วิสของเหลวทำให้ครบจบในแค่ยอดดาวนะคะแถมจัดส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านอีกด้วยนะคะถามพี่ท่านใดสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้รีบมาปรึกษารีบทักเข้ามาจองรีบทักเข้ามาสอบถามไว้ก่อนนะคะร้านของเรายินดีให้บริการเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มนะคะร้านของเราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะพี่ท่านใดสนใจสามารถบอกหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะจ๊ะขอบคุณจ้า